สวัสดีครับพวกเรา Big Ass อยู่กับพวกเราในช่วงของรักของห่วงครับผมครับของรักของห่วงของผมนะครับชิ้นที่1นะครับก็คือกีตาร์ Gibson Les Paul Custom นะครับซึ่งใช้เงินจากการไปเล่นดนตรีกลางคืนมาซื้อครับคือปกติก็จะขอคุณพ่อซื้อกีตาร์อะไรเงี้ยแต่กีตาร์ตัวเนี้ยที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่ามีวันหนึ่งผมเล่นดนตรีกำลังเล่นอยู่เนี้ยแล้วมันสับประงกครับมันอาการมันเป็นแบบบึ้กไปอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าบางอย่างในชีวิตมันไม่ถูกต้องแล้วมันเราไม่ควรเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจบอกเพื่อนในวงเล่นกลางคืนนะว่าไม่ได้แล้วเนี้ยแล้วก็เอาตังค์ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับไปซื้อกีตาร์ตัวนี้มาก็สำหรับของรักของห่วงของผมก็ชิ้นแรกก็จะเป็นกีตาร์เหมือนกันก็คือเป็นกีตาร์ตัวแรกที่ซื้อมาด้วยเงินของตัวเองนะครับก็คือเป็นกีตาร์ที่แบบซื้อต่อจากพี่เก๋จิโรดมาครับตัวนั้นนี่เหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจจะซื้อคือยืมพี่เขามาอัดในชุดแรกแล้วพี่เขาเห็นเราเล่นก็คงไม่อยากได้คืนนะแบบกีตาร์คงสกปรกไปแล้วมันแบบคงจะเป็นรอยตำหนิอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าจำได้พี่เก๋บอกว่าเฮ้ยกีตาร์ตัวนี้มันเหมาะกับเองว่ะของรักของห่วงชิ้นแรกของผมนะครับพูดถึงกีตาร์Gibson Customเป็นกีตาร์โปรนะครับเป็นใช้คำว่ากีตาร์ตัวแรกในชีวิตที่ซื้อเองเลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคือในสมัยถ้าย้อนไปเล่นดนตรีคืออะไรเราจะยืมเพื่อนมาตลอดยืมเขาจะมียืมคือจะไม่มีของตัวเองจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราเข้ามาอยู่วง Big Ass แล้วพอเราซื้อเป็นของตัวเองตัวหนึ่งเนี่ยคือกีตาร์ตัวเนี้ยใช้ทั้งออกทัวร์แล้วก็กีตาร์ตัวนี้ความสำคัญมากคือผมเอาไว้แต่งเพลงในอัลบั้มใหม่ๆที่เกิดขึ้นของพี่แคสนี่คือตัวนี้ใช้แต่งเพลงอยู่ตลอดนะครับของรักของห่วงชิ้นแรกก็น่าจะเป็นเบสมิวสิกแมนรุ่นสเตอร์ลิงครับซึ่งตอนนั้นไปทำงานอยู่ที่เมืองนอกครับที่อเมริกาแล้วก็ตอนนั้นต้องทำงานเก็บตังค์ค่อนข้างที่จะแบบล้างจานแล้วก็เอาไปเขียนเสื้อทำรูปอะไรเงี้ยขายแล้วก็เราก้อนนี้มาเพื่อแบบที่จะเอาไปซื้อเบสตัวนี้ครับของผมก็เป็นหนังสือนิยายเรื่องพันหมาบ้าครับก็ของนาชาติกอบจิตติครับเป็นหนังสือที่ผมอ่านบ่อยที่สุดในชีวิตครับก็ถ้าใครอยู่ในช่วงอายุเท่าๆพอผมก็น่าจะรู้จักหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือมันจะเล่าเรื่องของเพื่อนที่เป็นพันเป็นคนพันเดียวกันนะครับทำไมผมถึงชอบเล่มนี้เพราะว่าทุกครั้งที่ผมรู้สึกอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวหรือว่าข้างนอกอะไรไม่ไหวเนี่ยผมจะกลับมาหาเล่มหนังสือเล่มนี้ตลอดและนี่คือของรักของห่วงของพวกเรา Big Ass